สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มครับเป็นขวดน้ำดื่มพกพานะครับตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างหนานะครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยรูปแบบและสีสันนะครับผมเนื้อค่อนข้างดีครับโอเคครับอย่าทิ้งกันไปนะครับผมกลับมาช่วยกันลดโลกคนละไม้คนละมือครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผม